พรานบุญแงนมองไปที่หน้าผาที่มันสูงตระหง่านงามที่อยู่เบื้องหน้าของแกซึ่งผานั่นสูงจนต้องแงนขอตั้งบ่าเพื่อที่ว่าจะได้เพ่งมองความใหญ่และสูงลิ่วของผาประหลาดนั้นเป็นที่ตั้งของถ้ำพลวงซึ่งว่ากันว่าตัวถ้ำอันใหญ่โตนั้นได้ตั้งอยู่ตรงกลางผาประหลาดนั่นเองแน่ใจนะไอ้ทองว่าตัวถ้ำน่ะอยู่กลางผาสูงนี่จริงๆพรานบุญหันไปถามพรานทองพรานรุ่นน้องที่มาด้วยพร้อมกับชายชะกันอีก2 คนก็คือเชิดกับปานที่นั่งพักเหนื่อยกันอยู่ใต้โคนต้นเลี้ยงป่าแน่ใจสิพี่บุญ4 ปีก่อนโน้นที่ผ่านมาทางนี้กับพรานพยอมข้าจำได้ไม่ลืมตอนที่โดนไอ้พวกลิงป่าบนยอดเขามันโยนก้อนหินลงใส่พวกเราตอนแรกพวกข้านึกว่าหินมันหล่นลงมาเองแต่ว่าพอเพ่งมองอ้าวฝูงลิงนี่นับตั้ง40-50 ตัวเลยนะพี่มันเล่นขนก้อนหินบ้างท่อนไม้บ้างก็ยังลงมาใส่พวกเราจนแทบไม่ทันตั้งตัวพรานพยอมได้บอกว่ามันเป็นพวกเฝ้าสมบัติด่านแรกมันก็อยู่หน้าถ้ำพลวงนั่นแหละเสียดายที่พรานพยอมไปเป็นข่ายปลาตายไปซะเมื่อ2 ปีก่อนโน้นจริงๆแล้วแกรู้อะไรดีๆเกี่ยวกับถ้ำนี้เยอะแยะข้าเองก็ไม่ได้ถามแกมากปัดโตก็ใครล่ะจะไปนึกว่าจู่ๆแกจะมาลาโลกไปพรานทองบอกเสียงยืดยาวพลางใช้มืออันเริ่มเหี่ยวย่นของแกปาดเหงื่อที่หน้าผากแล้วเราต้องตัดขึ้นไปบนยอดผานั่นหรือลุงทองเชิดถามก็ต้องอย่างนั้นแหละว่าเชิดต้องหาทางขึ้นกันตอนนี้แหละยังไม่มีแดดจะได้ไม่ร้อนมากพวกเราก็ไปกินข้าวเที่ยงกันบนโน้นก็ได้พรานทองว่าโอ้โหสูงเท่ากับตึกนับร้อยชั้นผมว่าน่าจะเย็นย่ำแน่ๆกว่าจะถึงนะเพอจะขึ้นไม่ถึงเอาเพราะว่าเราต้องปีนไปต้องปีนวกไปวนมาเลี้ยวไปเลี้ยวมามันช้าปานพูดขึ้นบ้างและที่หลังของทุกคนก็มีกระเป๋าเป้บรรจุสัมภาระซึ่งดูแล้วแต่ละคนก็มีของอยู่ในกระเป๋าไม่ต่ำกว่าคนละ20 กิโลแน่ๆจึงถือเป็นงานหนักของแต่ละคนเลยทีเดียวแต่ความเย้ายวนใจของถ้ำพลวงที่พรานทองได้บอกกับพรานบุญเรื่องเหล็กไหลศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในถ้ำทำให้พรานบุญจอมขมังเวทไม่รีรอที่จะออกเดินทางเพื่อมาตามความใฝ่ฝันของตัวเองในการที่จะได้เป็นเจ้าของเหล็กไหลถ้ำอันศักดิ์สิทธิ์นั่นแม้ว่าจะมีสักชิ้นเล็กๆก็ยังดีดังนั้นการรวมตัวกันของคนชอบป่าทั้ง4 คนจึงได้เริ่มขึ้นอีกครั้งหลังจากที่หยุดเข้าป่ามาได้ร่วมปีเพราะว่าแต่ละคนต้องทำสวนทำไร่กันนั่นเองแต่หลังจากลัดเลาะหาทางเดินขึ้นยอดผาพวกเขาก็พบกับทางเดินเก่าๆซึ่งคงจะเป็นทางที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ชายดงชายป่าอาจจะเคยใช้ขึ้นไปหาของป่าแต่ว่าคงไม่เข้าไปลึกนักเพราะพอคณะได้เดินกันไปได้ราว1 ชั่วโมงทางน้อยก็หายไปกลายเป็นป่าทึบขึ้นมาแทนต้องตัดฟันทางเดินกันเป็นระยะแต่ว่าทางบางตอนก็โล่งบางมีพวกน้ำในและวัชพืชประปรายบางช่วงก็ต้องตะลุยเข้าไปกลางดงหวายที่ยาวเฟื้อยระเกะระกะเหมือนร่างของอสารพิษร้ายหวายบางเส้นยาวนับ10 เมตรอย่างน่าแปลกใจเรียกว่าหลุดเข้าไปในดงหวายแท้ทีเดียวปานกับเชิดจัดการตัดเอาลูกหวายมา2-3 พวงใหญ่เอาไว้กินแก้หิวน้ำและเลือกยอดหวายสวยๆพอเก็บใส่ย่ามที่สะพายเอาไว้เพื่อเอาไว้แกงหวายในมื้อค่ำนั้นแกงยอดหวายใส่น้ำใบย่านางนานๆกินก็พอได้กินอยู่ใบย่านางนั้นก็พอจะหาได้บ้างเอามาคั้นเอาน้ำเข้มๆข้าเคยทำกินแล้วมันขมว่ะพรานบุญบอกเชิดสงสัยลุงคงจะต้มหวายก่อนล่ะสิมาต้องต้มก่อนครับลุงจัดการต้มใบย่านาง
แล้วพอเดือดก็ค่อยใส่เครื่องแล้วก็ใส่หวาย เดี๋ยวผมน่าจะทำให้กินเย็นนี้ รับรองอร่อยลืมบ้านเลขที่แน่ๆเชิดว่ายิ้มเสียดายนะถ้ามีเครื่องแกงกะทิทำแกงเผ็ดกินก็ได้นะใส่สตอเข้าไปหน่อยลุงเอ้ยอร่อยลืมโลกเลยทีเดียวเชิดบอกทุกคนยิ้มออกมาได้เมื่อนึกถึงความอร่อยลืมเมื่อยล้าไปชั่วขณะระหว่างทางลุงทองได้สอยกระรอกตัวอวบๆได้อีก2-3 ตัวก็นับว่ามื้อค่ำที่ยังอยู่อีกยาวไกลจะไม่อดกันแน่นอนส่วนมื้อเที่ยงนั้นคงต้องกินอะไรง่ายๆไปก่อนเท่าที่มีก็คงไม่พ้นเนื้อย่างที่ทำเค็มไว้เอาไปต้มโครงก็เข้าทีอยู่พอได้ซดน้ำให้คล่องคอทั้งคณะลัดตัดพงขึ้นสูงไปเรื่อยๆจนมาทะลุถึงป่าโปร่งสลับผาหินเตี้ยๆที่มีรอยต้นไม้หักโค่นและดินหินสไลด์ลงมาเป็นทางเหมือนจะเคยโดนพายุกวาดพัดผ่านพัดต้นไม้ล้มพาให้เนินเตี้ยๆพลอยพังลงมาด้วยแต่ที่ทำความยินดีให้กับลุงทองและคณะก็คือตรงแอ่งหินกว้างที่ทลายลงมานั้นกลับปรากฏว่ามีน้ำขังอยู่เต็มเปี่ยมเหมือนกับว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าคงจะเกิดฝนตกใหญ่น้ำก็เลยขังอยู่ในนั้นหลังจากทดสอบว่าสามารถนำไปดื่มกินได้แล้วทุกคนก็พากันเติมน้ำลงในกระติกที่พกติดตัวกันมาจนเต็มแปร่แล้วก็เลยถือโอกาสพักกินมื้อเที่ยงกันตรงนั้นนั่นเองชาวคณะได้ออกเดินทางกันอย่างกระปกกระเปรี้ยจนถึงเวลาเย็นก็พากันปีนป่ายขึ้นถึงกลางผาประหลาดที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของถ้ำพลวงที่เชื่อว่ามีเหล็กไหลถ้ำสถิตอยู่และที่น่าแปลกใจก็คือว่าไม่มีฝูงลิงที่ลุงทองเคยเห็นอยู่เลยแม้แต่ตัวเดียวและทันทีที่ได้เห็นปากถ้ำพรานบุตรก็ต้องตกตะลึงและขนลุกเกลียวมันช่างเป็นถ้ำที่กว้างใหญ่และดูมีมนต์ประหลาดแฝงเร้นอยู่อย่างสัมผัสได้กันทุกคนมันเย็นแปลกๆเลยนะไอ้ทองเองว่าไหมพรานบุญหันไปถามพรานทองใช่จริงด้วยพี่บุญมันเย็นเฉียบเหมือนติดแอร์เลยนะแสดงว่าเป็นรังสีจากเหล็กไหลเย็นแน่ๆที่แผ่ออกมาน่ะกล่าวว่าเราปลดสัมภาระกันนอกถ้ำดีก่อนเถอะแกบอกแล้วทั้งหมดต่างก็ค่อยๆปลดเปลื้องสัมภาระที่แบกกันมาอย่างหนักอึ้งออกจากบ่าและทำเลหน้าถ้ำนั้นมันช่างกว้างขวางและงดงามจนยากที่จะบรรยายได้หมดเพราะว่าถัดจากลานหน้าถ้ำออกไปราว50 เมตรก็เป็นหน้าผาล้วนๆถ้าพลาดพลัดตกลงไปก็ไม่ต้องหาศพเพราะคงจะแหลกเละเหมือนโดนเครื่องบดแต่ว่าถ้านั่งมองดูธรรมชาติแล้วมันช่างสวยสดงดงามเหมือนยืนดูวิวอยู่ที่ระเบียงคอนโดสูง100 ชั้นอย่างนั้นและบริเวณโดยรอบกลับมีกล้วยไม้ป่านานาพันธุ์ขึ้นอยู่ตามคาคบไม้น้อยใหญ่เป็นพวกเอื้องแซะและเอื้องพึ่งหมู่พมรนั้นเล่าก็บินว่อนเข้าออกลิ้มชิมรสชิมกลิ่นเกสรดอกกล้วยไม้และดอกไม้ป่าสีสันแปลกตาอื่นๆซึ่งโดยมากจะเป็นสีม่วงเสียงนกการ้องก้องหน้าลานถ้ำเหมือนกับจะร้องลาตะวันเพราะย่ำค่ำเต็มทีแดดผีตากผ้าอ้อมที่มองออกไปจากปากถ้ำอันสูงตระหง่านได้ส่องทาบท้องฟ้าด้านตะวันตกเป็นสีที่แสนเศร้าเหงาเมื่อทุกคนได้มองทัศนียภาพเช่นนี้ต่างก็รู้สึกเหงาใจและโดดเดี่ยวขึ้นมาทันทีจนต้องทอดถอนใจพรานทองสังเกตอาการของทุกคนก็ทำลายความเงียบอันน่าอึดอัดนั้นขึ้นมาแต่เตรียมตัวพวกเราก่อนที่มันจะมืดจนมองไม่เห็นอะไรไอ้เชิดเอ็งจะทำกับข้าวไม่ใช่หรือทำแกงหวายน่ะจัดการเลยส่วนข้ากับพี่บุญน่ะจะทำที่พักตรงนี้แหละนอนมันโคนต้นลุมพอก็แล้วกันคืนนี้ส่วนปานเองเตรียมเรื่องฟืนไฟนะลุงทองสั่งทุกคนอย่างคล่องแคล่วและใช้เวลาราวชั่วโมงกว่าๆ
ทุกอย่างก็เรียบร้อยตอนนี้ทุกคนกำลังนั่งเปิบข้าวกันอย่างหิวโหยโดยใช้พลังงานในการเดินมาตลอดทั้งวันและเมื่อมื้อเที่ยงก็กินกันนิดหน่อยพรานบุญนั้นไม่ลืมที่จะนำอาหารไปเส้นไหว้เจ้าถ้ำและเจ้าป่าเจ้าเขาตามธรรมเนียมปานถามขึ้นว่าทำไมเราไม่นอนกันในถ้ำล่ะลุงทองมากางเต็นท์ให้ลำบากอยู่ยังไงมันเสี่ยงอยู่นะสิปานถ้ำนี่นะเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครก็นอนข้างในถ้ำกันดอกยกเว้นว่าเป็นพระธุดงค์ผู้ทรงอภิญญานะแต่ถ้าข้าเราไม่ผิดข้าว่าเจ้าถ้ำที่นี่ท่านน่าจะเป็นยักษ์จริงหรือลุงเชิดถามใจแล้วว่าร้านบุญตอบแทนลุงทองที่กำลังยกน้ำขึ้นดื่มกราบสัมผัสได้เหมือนกับว่าท่านเจ้าถ้ำท่านเป็นยักษ์เราคงต้องสำรวมให้ดีอย่าพูดคำหยาบเด็ดขาดแต่พรุ่งนี้เช้า8:09 นาทีเราจะทำพิธีตัดเหล็กไหลไอ้ทองพรุ่งนี้ตอนตี 5รั่วตี 4กว่าถ้าแกไหวนะยังไม่สว่างเอ็งไปตีผึ้งที่ชายผาด้านล่างข้าเห็นรังผึ้งใหญ่หลายรังตรงนั้นรีบไปตีก่อนสว่างไปเอามันทำไมล่ะพรานบุญรั่วอยากกินน้ำผึ้งปานถามเอามาเข้าพิธีไงปานเราต้องใช้น้ำผึ้งมาเข้าพิธีเดี๋ยวเองก็จะรู้จะเห็นเองเอาล่ะเราเข้านอนกันเถอะอิ่มหนำกันดีแล้วนี่พรานบุญตัดบทและบรรยากาศที่เงียบเชียบเช่นในป่าดิบแบบนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่านอนเอาแรงไว้ให้มากที่สุดในที่สุด3 คนก็ล้มตัวลงนอนพวกเขาหันหัวไปทางต้นหลุมพอหน้าถ้ำโดยมีกองไฟอยู่ที่ปลายเท้าส่วนปานนั้นเป็นคนอยู่ยามผลัดแรกปานนั่งดื่มกาแฟและกำปืนลูกซองคู่กายไว้อย่างไม่ประมาทใจก็ประวัติคิดถึงเรื่องราวต่างๆในป่าที่ตนเองเคยเผชิญมานับครั้งไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นนกยักษ์งูยักษ์หรือผีสางต่างๆแต่ว่าก็เอาตัวรอดมาได้ทุกครั้งและครั้งนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรอีกแต่จะยังไงก็ตามในเมื่ออยู่กับคณะครบทีมแบบนี้เอาไงก็เอากันก็ตอบตัวเองในใจพรางอัดควันบุหรี่ที่โยเข้าปอดอย่างหนักหน่วงตามด้วยกาแฟร้อนจัดหอมกลุ่นละมุนลิ้นซึ่งเป็นกาแฟที่บ้านของเขาเองคั่วสดๆและจวบจนเกือบเที่ยงคืนเชิดก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนให้ปานได้นอนบ้างหลังจากที่จิบกาแฟร้อนๆซึ่งปานชงให้แล้วเชิดก็นั่งเฝ้าระวังต่อไปตามปกติของคณะที่เข้าป่าที่ว่าเมื่ออยู่ในป่าดงพงไพรก็ต้องระวังและรอบคอบไว้เสมอเพราะว่าถ้าพลาดหมายถึงอันตรายจะมาไม่ว่าจะมากจะน้อยก็แล้วแต่เหตุการณ์เฉพาะหน้าจวบจนราวตี 1กว่ากำลังเริ่มสับประงกหูของเชิดก็แววเสียงหัวเราะของใครคนหนึ่งได้ดังขึ้นภายในถ้ำอันใหญ่โตนั่นถ้ำอันมืดสนิทที่อยู่ห่างจากที่พักราว50 เมตรเสียงอันดังกระหึ่มนั่นช่างเย็นยะเยือกและกระหึ่มจนชวนคนหัวลุกจะจ่าว่าแต่คนหัวเลยทุกคนในร่างต่างก็ชูชันลุกเกลียวเหมือนสวนสนามผิวหนังของเชิดหนาเหมือนคนที่เป็นลมพิษเสียงหัวเราะอันบาดลึกทรงอานุภาพนั่นดังก้องสะท้อนอยู่ในถ้ำและก็เงียบไปในที่สุดราวๆตี 5ลุงทองก็ลุกขึ้นเหมือนมีนาฬิกาอัตโนมัติคอยปลุกแกถือคบไฟที่หักกิ่งไม้เตรียมไว้แล้วเอามาทำเป็นคบจากนั้นก็หยิบเชือกมีดและไฟฉายและกระสอบปุ๋ยสำหรับใส่น้ำผึ้งเตรียมตัวออกตีผึ้งโดยมีปานรับอาสาไปเป็นเพื่อนด้วยจนเมื่อราวๆ6 โมงกว่าในช่วงเช้า2 คนก็กลับมาด้วยรังผึ้งและน้ำผึ้งจำนวนมากโขอยู่
ซึ่งถ้าบรรจุขวดก็ราว6-7 ขวดสุราดีมากเลยทองเอ้ยฝีมือการตีพึ่งของเองระดับพระการนะพรานบุญเอ่ยยิ้มย่องอย่างสบอารมณ์คนแก่เอาละลองท้องกันก่อนแล้ว8:09 เราจะทำพิธีขอเหล็กไหลแกเอ่ยอย่างเป็นการเป็นงานและเริ่มแบ่งงานให้กับทุกคนโดยแกเป็นเจ้าพิธีลุงทองขอเตรียมเทียนชัย3 เล่มที่นำมานะคอยส่งให้ข้าตอนที่ข้าตัดเหล็กไหลเชิดขอเตรียมถือถ้วยใส่น้ำผึ้งให้เหล็กไหลกินส่วนปานเองระวังอยู่ด้านนอกถ้ำขับใจนะเมื่อแบ่งงานกันแล้วก็ลงมือกินข้าวเช้าซึ่งเป็นข้าวต้มทรงเครื่องปรุงในกระบอกไม้ไผ่เครื่องของข้าวต้มก็คือปลาช่อนป่นแห้งและกุ้งแห้งที่เตรียมมาซึ่งมันอร่อยมากเมื่อได้กินกลางป่ากลางดงเช่นนี้และเวลาแห่งการทำพิธีขอเหล็กไหลก็เริ่มขึ้นธูป36 ดอกและน้ำบริสุทธิ์เหล้าขาวดอกไม้ป่าเทียนขาว9 เล่มและขนมขาวขนมแดงเงินอีก108 บาทแล้วก็ทองเป็นทองคำเปลวในตรงนำมาวางเตรียมเบื้องหน้าบนแท่นหินขนาดเท่ากับโต๊ะตัวใหญ่พรานบุญเปลี่ยนชุดเป็นชุดแดงล้วนโอมอ่านคาถาเบิกธรรมและอัญเชิญครูบาอาจารย์ขอขมาเจ้าถ้ำเจ้าเขาขอเหล็กไหลกับเจ้าของมนต์คาถาถูกไล่ยังไม่ทันจบก็ปรากฏเสียงอึ่งของสายลมที่จู่ๆก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเล่นเอา3 คนที่นั่งพนมมืออยู่เริ่มเกรงเสียงไม้ไร่บนเขาเหนือถ้ำหักโผงผางเหมือนว่ามีใครกำลังใช้มือยักษ์หักกระชากแต่ลุงบุญไม่สนใจใยดีอะไรยังคงนั่งบริกรรมคาถาอยู่ต่อไปเสียงก็แก่ดังขึ้นแข่งกับเสียงลมและหูของเชิดกับทุกคนก็ได้ยินเสียงหัวเราะใช่แล้วมันเป็นเสียงหัวเราะแบบที่ได้ยินเมื่อยามดึกไม่มีผิดเพี้ยนเชิดใจหายว่าเหมือนคนที่ตกจากริมผาสูงภาวนาขออย่าให้มีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นเลยจนเวลาผ่านไปได้ราว30 นาทีเสียงลมที่อื้ออึงก็ค่อยๆซาลงพร้อมๆกับการโอมอ่านคาถาของพรานบุญก็จบลงเอาล่ะแกพูดขึ้นอย่างมั่นใจเข้าไปหาดูกันว่าเหล็กไหลอยู่ตรงไหนนะถ้าเจอก็ตัดเลยข้าขออนุญาตแล้วแกบอกคณะเสียงใสและสั่งให้ปานคอยดูแลเหตุการณ์นอกปากถ้ำส่วน3 คนเดินหายเข้าไปในถ้ำโดยมีพรานบุญเจ้าพิธีเดินนำปานที่อยู่นอกถ้ำเหลือบดูเวลามันเป็นเวลาเกือบ9 โมงเช้าแดดภายนอกถ้ำส่องแสงอันอบอุ่นเข้ามาต้องลานหน้าถ้ำดูสว่างไสวแต่ว่าภายในถ้ำและขอบปากถ้ำยังคงเย็นยะเยือกและมืดเช่นเดิม3 คนเดินส่องไฟฉายมองหาเหล็กไหลแต่แค่ราว10 นาทีลุงทองก็ชี้ให้พรานบุญดูวัตถุแปลกสิ่งหนึ่งซึ่งได้กอดตัวนิ่งอยู่ที่ผนังถ้ำมันอยู่สูงระดับมือขวาได้พอดีและมีสีดำสนิทขนาดเท่ากับกำปั้นผู้ใหญ่นั่นไงล่ะพี่บุญนั่นไงพรานทองกระซิบพรานบุญตรงเข้าไปทันทีแกเริ่มอ่านคาถาอีกคำรบพรามส่งสัญญาณให้ลุงทองกับเชิดได้ลองสัมผัสดูเฮ้ยพวกเองจับดูสิไม่เป็นอะไรดอกแกบอกพรามยื่นมือไปลูบที่สิ่งประหลาดนั่นเบาๆแต่เมื่อลุงทองกับเชิดลองบ้างก็ต้องสะดุ้งรู้สึกได้เลยถึงความเย็นสุดขั้วที่อยู่ในตัวของเจ้าสิ่งนั้นเหล็กไหลลุงทองกับเชิดอุทานออกมาพร้อมกันแม้จะรู้กันอยู่แล้วว่าเจ้าก้อนดำนั่นต้องเป็นเหล็กไหลถ้ำแน่ๆแต่เมื่อได้สัมผัสก็รู้ได้ทันทีถึงอานุภาพและความยิ่งใหญ่น่าพิศวงของมันเจ้าวัตถุดำหรือเหล็กไหลนั่นไม่ได้แสดงปฏิกิริยาใดๆออกมา
มันยังคงเกาะนิ่งอยู่ที่ผนังถ้ำเหมือนกับว่าเป็นแค่ก้อนหินก้อนหนึ่งเท่านั้นแสงอาทิตย์จางๆที่พอจะลอดเข้ามาจากปากถ้ำได้ส่องให้เห็นอย่างถนัดถนีว่ามันมีลักษณะเป็นก้อนเล็กเหมือนกับเหล็กทั่วไปแต่ว่ามีสีดำตะปุ่มตะปับจุดเทียนพรานบุญสั่งลุงต่อและบัดดลพิธีกรรมโบราณนั้นเข้มขลังในการลนเทียนตัดเหล็กไหลก็ได้เริ่มขึ้นทันทีเมื่อเวลา 8.49 น.พรานบุญเริ่มอ่านคาถาเสียงก้องสะท้อนไปทั่วถ้ำกว้างอันโบราณภาษาของโบราณที่แกอ่านภาวนาฟังดูน่าขนลุกถ้วยน้ำผึ้งในมือของเชิดถูกยื่นไปล่อเจ้าเหล็กไหลในขณะที่มือของพรานบุญได้ตักน้ำผึ้งด้วยจอกเล็กๆยื่นรินให้ย้อยยาวลงในถ้วยใหญ่ที่เชิดถืออยู่ส่วนอีกมือของพรานบุญก็กำเทียนชัยลนข้าวที่เหล็กไหลนั่นและสักพักสิ่งประหลาดก็ได้อุบัติขึ้นต่อหน้าต่อตาของทุกคนเมื่อวัตถุก้อนดำนั่นกลับมีการเคลื่อนไหวแล้วมันค่อยๆยืดตัวยาวลงมายังจอกที่มีน้ำผึ้งคล้ายๆกับทากหรือปริ่งที่ยืดตัวหาเลือดลุงทองนั้นถึงแม้จะเป็นผู้มีวิชาอาคมยังถึงกับประหม่ากลัวในความพิสดารของสิ่งที่ได้เห็นแต่พรานบุญที่รอโอกาสนี้อยู่แล้วก็อ่านมนตราเสียงเข้มข้นบทแล้วบทเล่าพร้อมกับขยับจอกน้ำผึ้งให้ห่างออกจากจุดนั้นทีละน้อยเจ้าเหล็กไหลได้หลงกลแล้วมันยืดตัวให้ยาวเพื่อไปถึงจอกน้ำผึ้งพรานบุญให้สัญญาณเชิดให้ขยับถอยออกทีละน้อยแต่ก็เปิดโอกาสให้เหล็กไหลได้ดื่มกินในถ้วยน้อยด้วยและเมื่อรินใส่ถ้วยใหม่แกก็ค่อยๆถอยออกตามเชิดทำให้เหล็กไหลได้ยืดยาวออกมาเรื่อยๆจนมีขนาดเท่ากับข้อแขนของเด็กโตและยิ่งยืดตัวไกลเท่าไหร่มันก็ยิ่งเล็กลงเรื่อยๆจนเมื่อน้ำผึ้งได้หมดไป2 ขวดใหญ่เจ้าเหล็กไหลก็มีขนาดที่ยาวร่วม10 เมตรและก็เล็กลงเหลือเท่านิ้วโป้งพรานบุญส่งสัญญาณให้ลุงทองส่งเทียนให้แกอีกครั้งหลังจากที่ตัดสินใจจะตัดเจ้าเหล็กไหลถ้ำซึ่งถ้าปล่อยให้นานยืดเยื้อไปแกเกรงว่าจะคุมไม่อยู่ก็เลยตัดใจตัดมันซะเลยและเทียนชัยก็ได้ถูกลนเข้าที่เจ้าเหล็กไหลที่กำลังดื่มกินน้ำผึ้งอยู่อย่างไม่สนใจสิ่งรอบข้างเจ้าเหล็กไหลได้จุ่มหัวลงไปในถังใหญ่แทนที่จอกซึ่งตอนนี้ถังอยู่ในมือของเชิดลำตัวอันยาวเหยียดเหมือนอสรพิษของมันทำให้เชิดที่เป็นพรานมือฉมังยังต้องเกรงและสั่นน้อยๆนี่เป็นครั้งแรกของหนุ่มวัยเฉียด40ที่ได้ใกล้ชิดกับเหล็กไหลดิบเยี่ยงนี้และในขณะที่เจ้าเหล็กไหลกำลังกินน้ำผึ้งอยู่อย่างมือเปล่าเทียนชัยก็ได้ล้นเข้าที่ส่วนโคนที่อยู่ติดกับผนังถ้ำห่างจากหัวที่กินน้ำผึ้งร่วม10 เมตรคาถาสะกดถูกท่องบนไม่ขาดระยะและจะพลันนั่นเองเสียงร้องกรี๊ดก็ดังขึ้นพร้อมกับตัวเหล็กไหลก็ได้หลุดจากผนังถ้ำล้นมาอยู่ในอุ้งมือของพรานบุญซึ่งยังคงร่ายมนต์และล้นตัดแบ่งให้เป็นท่อนสั้นๆไปเรื่อยๆนับ20-30 ท่อนเลยทีเดียวจนเมื่อเทียนชัยใกล้จะหมดงานตัดแบ่งเหล็กไหลก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยฮ่าพรานบุญระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างดีใจและก็สะใจที่แกสามารถตัดเหล็กไหลได้อย่างง่ายดายประดุจพลิกฝ่ามือเรียบร้อยพวกเราแกบอกลุงทองและเชิดเตรียมตัวกลับกันเลยป่านนี้เจ้าปานน่ะคงจะคอยอยู่ที่ปากถ้ำแย่แล้วนะพรานบุญบอกและขาดคำของแกเสียงดังคลื่นใหญ่ก็ดังขึ้นกึกก้องมันเหมือนเสียงภูเขาถล่มชัดๆแต่ว่าดังออกมาทางปากถ้
และฝุ่นควันก็ฟุ้งกระจายจากที่ตรงนั้นเต็มไปหมดและได้ลอยเข้ามาถึงด้านในแสงตะวันที่สาดส่องเข้ามาได้หายวับไปเหมือนราตรีที่เริ่มขึ้นเฮ้ยยุ่งแล้วลุงทองร้องลั่นรีบเปิดสวิตช์ไฟฉายที่หน้าผากแล้ววิ่งต่อไปยังปากถ้ำโดยมีเชือกตามไปติดๆและที่ตรงนั้นมันไม่มีปากถ้ำอีกแล้วแต่มีแผ่นหินก้อนใหญ่มหึมาได้ถล่มลงมาปิดปากถ้ำแทบจะสนิทคงเหลือช่องเล็กๆซึ่งถ้าเป็นเด็ก7-8 ขวบอาจจะสามารถรอดออกไปได้อย่างทุลักทุเลและที่ช่องนั้นเองใบหน้าและลูกตาของปานก็ได้โผล่ขึ้นและตะโกนเข้ามาในถ้ำพวกเราเป็นอะไรบ้างมีใครได้ยินไหมมีใครได้ยินไหมเสียงของปานเหมือนเสียงเอ็กโคที่สะท้อนไปมาภายในถ้ำเชิดรีบตอบกลับทันทีพวกเราไม่เป็นไรเราอยู่ตรงหน้าข้างนายนี่แหละปานช่วยหาวิธีออกไปเร็วในนี้น่ะมันเริ่มร้อนแล้วก็อึดอัดแล้วได้ใจเย็นๆเดี๋ยวผมจะหาทางช่วยเดี๋ยวนี้ปานตอบแล้วเงียบไปคงจะไปหาเครื่องไม้เครื่องมือมาช่วยแน่ๆและลุงทองกับเชิดที่อยู่ที่ปากถ้ำก็ลืมนึกถึงพรานบุญเสียสนิทเชิดนึกขึ้นได้ก่อนอ้าวแล้วพรานบุญล่ะลุงทองไม่ได้อยู่ที่ด้วยกันเหรอลุงทองตกใจอ้าวข้าลืมไปเลยตอนวิ่งออกมาน่ะนึกว่าแกวิ่งตามหลังมาถ้างั้นพวกเราต้องกลับเข้าไปดูใหม่แล้วล่ะแล้วสองคนก็ได้กลับเข้าไปภายในที่ส่วนลึกของถ้ำตรงที่พรานบุญได้ทำพิธีสองคนส่งเสียงเรียกพรานบุญพรานบุญพรานบุญเงียบไม่มีเสียงขานรับเล่นเอาทั้งคู่ใจไม่ดีมันชักจะยังไงอยู่นะอยู่ก็เกิดอาเพศหินลงมาถล่มปิดปากถ้ำแล้วพรานบุญก็หายไปเฉยๆลุงทองพูดแต่ว่าเชิดจุ๊บปากและพยักพเยิดให้มองไปยังหลืบถ้ำเบื้องหน้าตามแสงไฟฉายที่สาดส่องไปกระทบและณบริเวณนั้นตรงชะโงกหินที่งอกขวางทางเดินแหลมยาวร่างของใครคนหนึ่งได้ปักขาอยู่ที่ก้อนหินนั่นเรียกได้ว่าเป็นการปักที่ลึกจนโผล่ทะลุออกนอกเนื้อพรานบุญสองคนครางออกมาอย่างตะลึงโอ้ใช่แล้วการเงียบไปของพรานบุญก็คือไอ้ชาราที่คำบอดมาช่วยชีวิตในไพรกว้างแต่นายรับตายจากไปแล้วย่างกระทันหันและในเงามืดด้านหลังของพรานบุญนั่นสิ่งหนึ่งก็ได้เคลื่อนไหวอย่างแผ่วเบาและเงียบเชียบประดุจอสรพิษมันได้ไตและเลื้อยไปบนผนังถ้ำด้านบนเหนือหัวของพรานบุญแล้วก็ยื่นส่วนที่น่าจะเป็นส่วนหัวลงมายังซากร่างของพรานบุญนั่นเหล็กไหลสองคนอุทานผวาไม่เชื่อในสายตาของตัวเองเหล็กไหลที่โดนตัดเป็นท่อนๆไปแล้วแต่ตอนนี้กราบเหยียดยาวและยืดหดตัวดังเดิมและมันได้ไต่ย้อยอยู่เหนือหัวของพรานบุญและในชั่วเสี้ยวนาทีนั้นเหล็กไหลดำกลับได้แตกตัวออกเป็นเส้นกว้างหลายเส้นมองคล้ายคนกำลังสยายฝ่ามือหรือการฝ่ามืออยู่แล้วเหล็กดำนั่นก็ตะปุบลงบนหัวของพรานบุญทันทีมีเสียงดังกรอบแล้วร่างทั้งร่างของพรานบุญก็ถูกดูดหายเข้าไปในเหล็กดำนั่นอย่างรวดเร็วในเวลาแค่เสี้ยววินาทีสองคนอ้าปากค้างเหงื่อการแตกพรักแทบจะกระโจนวิ่งออกจากตรงนั้นให้ไวที่สุดแต่ว่าประสบการณ์การท่องป่าที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชคโชนทำให้สามารถคุมสติเอาไว้ได้สองคนมองหน้ากันและค่อยๆก้าวถอยหลังออกทีละน้อย
โจรค่อยๆพ้นออกมาจากห้องโถงเลือดแห่งนั้น แต่ว่าก็ยังทันได้ยินเสียงหัวเราะคำรามดังแววกระหึ่มออกมาจากหลืบด้านในผนังเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจและคมขวัญอยู่ในทีสองคนรู้ทันทีว่าอะไรเป็นอะไรเทพเหล็กไหลไม่ทันได้อนุญาตแต่ว่าพรานบุญแกเข้าใจผิดว่าท่านเทพอนุญาตเลยต้องพบจุดจบแบบนี้ส่วนเราก็คงไม่รอดแล้วล่ะเชิดถ้าออกจากถ้ำพลวงนี้ไม่ได้พวกเราต้องจบเอกันอยู่ในนี้ลุงทองบอกอย่างสิ้นหวังและพลันเสียงตะโกนก็แววเข้ามาให้ได้ยินพร้อมกับความสว่างที่จ้ามากกว่าเดิมเจอลุงทองไอ้ปานสองคนตะโกนและมองเห็นช่องที่กว้างกว่าเดิมเร็วรีบคลานออกมาถ้าแหวกหินได้สุดๆแค่นี้ละเบียดออกมาให้ได้นะปานบอกถึงไม่บอกก็ต้องพยายามเบียดให้ได้อยู่แล้วดีกว่าตายคาอยู่ในถ้ำพลวงแห่งนี้สองคนพยายามอยู่นานในที่สุดก็ออกไปได้อย่างถลอกปอกเปิกและเชิดกับพรานทองก็รู้ดีว่าเทพเหล็กไหลรู้ว่าเจ้าถ้ำคงไม่ปรารถนาจะอยากได้ชีวิตของพวกเขาทั้งสองก็เลยปล่อยให้รอดชีวิตออกไปนั่นอาจเป็นเพราะว่าทั้งคู่เป็นพรานที่มีสัจจะและมีความนอบน้อมอยู่เสมอเวลาเข้าป่าก็อาจจะเป็นได้เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วใครมาชวนให้ไปเอาเหล็กไหลอีกเป็นไม่ไปเด็ดขาดลุงทองว่าพรางหันไปมองหน้าปากถ้ำที่พวกเขาสามคนได้เดินจากมาและกำลังจะไต่ลงพื้นล่างเชิดและปานตบเอวลุงทองเบาๆพรางบอกเหมือนกันว่าอยู่แบบที่พวกเราเป็นอยู่นี่แหละดีแล้วลุงท่องไปในไพรกว้างไม่ฆ่าถ้าไม่จำเป็นไม่ตัดไม้ทำลายป่าไม่ผิดสัจจะแล้วก็ไม่ทำสิ่งลามกในป่าแค่นี้พวกเราก็จะอยู่ได้ไม่ตายง่ายๆก็อย่างที่รอดมานี่แหละจริงไหมลุงทองจริงของเองลุงทองตอบเสียงดังพรางหันไปที่ปากถ้ำอีกครั้งและพนมมือแล้วกล่าวคำว่าสาธุสาธุจบบริบูรณ์